นั่งหลังตรง จากนั้นใช้ยางยืดที่เหมาะสมกับร่างกาย สวมเข้าที่มือทั้งสองข้าง เอาศอกหนีบชิดลำตัว จากนั้นแขนออกช้าๆให้ได้มากที่สุด แอนอกหลังตรงหน้าตรง ค่อยๆหุบแขนช้าๆแขนให้มากที่สุดค้างไว้ 10-15 วินาที จากนั้นค่อยๆหุบแขนลงทำซ้ำ5-10 ครั้ง